ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปกันนะครับผมต้องบอกเลยว่าคลิปสัมภาษณ์ในครั้งนี้เนี่ยผมพลาดมาหันเลยคือลืมเปิดเสียงแท็กไมค์ตัวเองตอนอัดนะครับผมคือเสียงพูดพูดคุยกับคนสัมภาษณ์ก็ปกติแต่ผมดันลืมเปิดเสียงตัวเองใน OBS ด้วยเสียงเลยไม่ออกเลยต้องพากทับบวกกับพากใหม่ไปด้วยครับผมโอเคไม่เข้าใจก็เรื่องของคุณและทีนี้ก็ขอให้ดูคลิปสัมภาษณ์ครั้งนี้ให้สนุกนะครับผมต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยพิเศษจริงๆนะครับก็โอเคขอสวัสดีครับผมวิทย์ใน RB นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสัมภาษณ์กับบุคคลพิเศษนะฮะวันนี้ผมก็มาสัมภาษณ์กับพี่ตุลนะครับผมพี่ตุลแนะนำตัวเลยครับสวัสดีครับผมตุลครับตุลจากดริฟต์สตูดิโอฮะวันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับโตเกียวโอเวอร์ไดรฟ์นะครับครับผมได้ใช่ไหมครับพี่ได้เลยได้เอาเท่าที่ตอบได้นะครับผมครับได้เลยคำถามแรกเกี่ยวกับโปรเจกต์เนี้ยโตเกียวโอเวอร์ไดรฟ์เนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงฮะโปรเจกต์โตเกียวโอเวอร์ไลท์นะครับผมก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมระหว่างสตูดิโอไทยนะฮะแอนิเมชันของไทยนะครับผมร่วมกับ Netflix Japan นะครับผมตอนนั้นต้องย้อนกลับไปนิดนึง5 ปีที่แล้วก็คือทาง Netflix ญี่ปุ่นนะครับ Netflix Japan หรือ Netflix Anime ฮะเขาก็มาเยี่ยมชมบริษัทนะครับผมแล้วก็มีพูดเกริ่นเหมือนกันว่าจะมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำร่วมกับสตูดิโอไทยอยู่บ้างนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นมี My Demon ของอีกรูเนาะแล้วก็จริงๆว่ามีบางเรื่องแต่ผมไม่รู้แล้วก็มีเรื่องนี้แหละครับผมที่จะเป็นโตเกียวโอเวอร์ไลท์เนี่ยก็คือ1 ใน 2โปรเจกต์ที่มีอยู่นะตอนนี้ที่ทำร่วมกับNetflix Japan โดยหลักๆแล้วก็คือทางญี่ปุ่นเองเขามีบิ๊กไอเดียฮะว่าเขาอยากจะทำเรื่องอะไรแล้วก็ทางเราเองก็เหมือนกับได้ลองทำตัว pitching นะครับผมตัวแบบ pitching Bible อะไรเงี้ยเพื่อพรีเซนต์ให้มันผ่านว่าแบบไอเดียเขามันน่าสนใจพอที่จะไปทำเป็นโปรดักชันได้นะประมาณนั้นคือบิ๊กไอเดียเขาอยากทำอนาคตของญี่ปุ่น100 ปีข้างหน้าแล้วก็อยากจะทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เป็นไงมาไงถึงไปร่วมมือกับยามาฮ่าได้ฮะจริงๆตอนแรกเขาก็ไม่คิดแรกเขาไม่ได้แบบว่าจะวางแผนว่าชวนยามาฮ่าหรือฮอนด้าเข้ามาแล้วไอ้มอเตอร์ไซค์ที่ผมเห็นในโพสต์เฟซพี่เนี่ยอันนั้นเนี่ยใครออกแบบหรือยามาฮ่าออกแบบใช่ไหมครับใช่อันนั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ใน100 ปีข้างหน้าที่ทางยามาฮ่าช่วยเราในการดีไซน์ครับผมคือต้องบอกอย่างนิดนึงก่อนครับคือพอตัวบิ๊กไอเดียมันผ่านใช่ไหมฮะในเมื่อตอนที่เราทำไบเบิลครั้งแรกอะไรเงี้ยทีเนี้ยก็เลยมีการวางแผนขึ้นมาว่าทำไมถ้าเกิดสมมติเราทำมอเตอร์ไซค์จริงๆเราก็ไปขอมอเตอร์ไซค์เขามาเลยอะไรเงี้ยขอยืมมาใช้ก็คือเราไปติดต่อทาง Honda แล้วก็ทางยามาฮ่าซึ่งทั้ง2 เจ้าเขาก็ยินดีที่จะให้ช่วยแบบเหมือนสามารถนำมอเตอร์ไซค์เขามาใช้ในหนังได้อะไรเงี้ยเพราะซึ่งคอนเซ็ปต์จริงๆแล้วคือในหนังเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับ100 ปีข้างหน้าที่มันเป็นยุคแบบเหมือน AI ควบคุมการเดินทางทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้การเดินทางมันแบบมันสมบูรณ์แบบโดยที่คนไม่ต้องควบคุมก็ได้โดยที่แบบใช้ AI ในการที่แบบว่าแบบใส่คำสั่งหรือป้อนคำสั่งให้แบบว่าสามารถแบบมีการเดินทางโดยที่แบบไม่มีรถติดไม่มีการติดขัดไม่มีอะไรทั้งสิ้นมันเป็นการสมบูรณ์แบบที่สุดในการเดินทางแต่ทีเนี้ยบางคนมันก็คิดว่าแบบเนี่ยการที่ AI เข้ามาควบคุมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรที่แบบว่าแหกกฎบ้างซึ่งมันน่าจะแบบเหนือจากการควบคุมมันก็เลยเป็นที่มาไอเดียว่าแบบถ้ามีรถที่แบบไม่ได้รถ AI อย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่แบบเป็นรถสมัยแบบยุคปัจจุบันเนี่ยแต่พออยู่100 ปีข้างหน้ามันกลายเป็นยุคเก่าเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนแบบเหมือนเป็นพวกมอเตอร์ไซค์แก๊สโซลีนอะไรเงี้ยเป็นตัวแทนแห่งความอิสระอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลยใช้รถแบบว่าขอยืมรถทางยามาฮ่าแล้วก็ฮอนด้าเข้ามาครับผมแล้วทีเนี้ยเหมือนกับทางยามาฮ่าเนี่ยคือในหนังเนี่ยมันจะมีแบบว่าตอนที่แบบว่าการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ในอนาคตนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไปดูมันจะมีตอนที่3ใช่ไหมครับผมที่เป็นรถของอัมบารินซึ่งตอนนั้นยามาฮ่าเองเขาก็เลยเสนอว่าแบบถ้าเกิดจะทำแล้วอะไรเงี้ยดีไซน์แล้วเดี๋ยวเขาช่วยตรงนี้เองเพราะว่ามันจะได้แบบเป็นอะไรที่แบบว่าเอาดีไซเนอร์ที่แบบดีไซน์มอเตอร์ไซค์จริงๆมาดีไซน์ตัว vehicle ในแอนิเมชันแบบเหมือนใช้งานได้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วเอามาเป็นแบบเหมือนproof conceptแล้วก็มันเป็นความฝันที่แบบว่าเขาก็อยากจะทำอะไรที่แบบว่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแบบเหมือนดีไซน์เสร็จแล้วก็ลองไปใช้กับในแอนิเมชันดูอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยได้ร่วมงานกันใช่ ก็คือเรื่องเป็นอย่างนี้เลย เรื่องก็เป็นประมาณนี้เลย ก็คือฟิลประมาณแบบเกี่ยวกับอ่ะพยายามจะนั่นนะหาอิสรภาพที่แท้จริงนะฮะจากในโลกของโฟเบียอะไรเงี้ยประมาณนั้น โอเคครับ ตัวมอเตอร์ไซค์ในเรื่องเนี่ยเอาต้นแบบมาจากอะไรครับพี่ โอ้โหมันเยอะมากเลยคือจริงๆอ่ะมันมีคอนเซปต์ของเขาอะที่เกี่ยวกับเรื่องของคนแล้วก็สปิริตแต่ว่าในตัวคอนเซปต์ของเขาอะคือช่วงล่างมันจะเป็นเกี่ยวกับ AI มันจะเป็นฐาน แต่ช่วงบนเนี่ยมันจะเกี่ยวกับrepresentของความเป็นเคอร์ฟความเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยก็คือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ AI คือคอนเซปต์มันจะแบบลึกมากถ้าเกิดเราพูดเราก็ตอบไม่ได้หรอกแต่ว่าในวิดีโอเขาก็เขียนเอาไว้ในเงี้ยมันก็มีวิดีโอที่ทาง Yamaha เขาปล่อยมาเพราะว่ามันรีเสิร์ชเยอะอยู่พอสมควรแต่ว่า ตัวดีไซน์ของรถเนี่ยโดนสร้างมาเพื่อให้กับตัวละครชื่ออมรินทร์เลยดูจากสัดส่วนดูจากคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ตัวละครผู้หญิงชุดตัวขาวในเรื่องใช่ไหมฮะ ใช่ครับเป็นผู้หญิงคนไทยที่เป็นนักแข่งของทีมยามาฮ่าเลย ตัวละครใครเนี่ยได้ต้นแบบมาจากใครฮะ ตัวละครใครจริงๆเป็นคนอิมิเกรนต์นะครับผมเป็นคนแบบว่าอพยพมาจากต่างแดนนะครับผมจริงๆก็เราก็แบบพื้นฐานน่าจะเป็นคนไทยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยัง ที่ ไม่ พูดมาในสปอยไหมครับพี่ ไม่เชิงสปอยแต่ว่าเขาไปดูหนังก็จะรู้เองครับว่าแบบเขาเป็นอิมิเกรนต์เป็นคนที่คือต้องบอกนิดนึงก่อนเนี่ยไอเดียของหนังเรื่องเนี้ยเขาอาจจะนึกถึงในอนาคตว่า100 ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยคือต้องบอกนิดนึงก่อนว่าประชากรญี่ปุ่นก็คือแบบว่าคนเกิดมันก็ลดลงใช่ไหมครับผมแล้วก็เขาก็เลยอาศัยแบบการที่แบบให้คนน่ะย้ายถิ่นฐานน่ะเข้ามาอยู่ที่ญี่ปุ่นเริ่มมากขึ้น แต่ก็จะมีการที่แบบว่าต้องมีการสแกนหน่อยมีการแบบว่าคัดกรองให้คนเข้ามาอยู่ได้จริงๆแล้วการที่เข้ามาอยู่ได้มันก็จะเป็นเลเวลของคนในสมัยนั้นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดไปรีเสิร์ชจริงๆคนญี่ปุ่นเนี่ยที่จะแบบมีการเข้ามาอยู่ในญี่ปุ่นได้เนี่ยปีหนึ่ง20 กว่าคน น้อยมากๆถือว่าเป็นแบบหนึ่งในประเทศที่แบบว่า คนที่จะแบบเหมือนโอนสัญชาติหรือเปลี่ยนสัญชาติเพื่อเข้ามาญี่ปุ่นเนี่ยยากมากๆคือพี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันเขาบอกว่ามันก็เป็นหนึ่งในประเทศที่แบบค่อนข้างจะยากอะมันก็เลยเป็นที่มาว่าในอนาคตพอประชากรมันน้อยลงอะไรเงี้ยโอกาสที่มีการหรืออะไรก็คือการที่คนอพยพเข้ามาเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นครับผมตัวใครก็เลยจะเป็น represent แบบคนในอนาคตคนหนึ่งที่แบบว่ามีโอกาสที่แบบว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าไม่ใช่คนญี่ปุ่นอ่ะแต่เป็นคนจากข้างนอกเข้ามาอะไรเงี้ยโดยที่ความน่าสนใจก็คือเขาแบบเหมือนกับตั้งแท็กขึ้นมาเองอ่ะนึกออกปะขโมยเป็นแฮกเกอร์แล้วก็พยายามแบบหาทางที่จะมาอยู่ในโตเกียวอะไรเงี้ยแต่มันก็จะแบบค่อนข้างจะแบบมีกฎหมายนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมขอพูดได้ไหมฮะว่าไอตัวละครในเรื่องเนี่ย ผมมองว่ามันโคตรสุดๆไปเลยอ่ะคือตัวละครในเรื่องมันก็มีความหมายอะไรเงี้ยในแต่ละคนมันก็คือเหมือนกับเขาพยายามจะแบบเหมือนคิดว่า50 ปีข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมในอย่างเรื่องของAI เข้ามามีผลต่อชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่ามันดูแลคนในทุกอย่างอะไรในระบบทุกอย่าง แล้วก็มีหลายๆคนที่ก็อยากจะมาอยู่ในเมืองที่มันแบบสมบูรณ์แบบอะครับผม แต่ก็ทางกลับกันในความสมบูรณ์แบบตรงนั้นเองมันก็เหมือนเป็นทุกคนที่คิดว่ามันคืออิสระคือความสมบูรณ์แบบที่แบบโดนควบคุมโดยที่ไม่รู้สึกกังวลอะไรเงี้ยโดยไม่รบกวนใจอะไรเงี้ยคือ AI มันช่วยเหลือทุกอย่าง แต่โดยที่คนไม่ต้องแบบกวนใจหรือว่าคนแบบมันก็อยู่กับมันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มองว่าแบบมันไม่ใช่อิสรภาพที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยมันโดนแบบขีดจำกัดมันโดนแบบว่าขีดมาทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ความสมบูรณ์แบบนั้นเนี่ยมันก็มีช่องโหว่อะไรเงี้ยอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นในอันนี้ต้องไปดูในหนังเองว่าเพราะอะไร มีอะไรจะฝากกับคนที่กำลังจะไปดูไหมฮะ ก็สนุกก่อนก็ดูได้เลยก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่เหมือนกับทางทีมของลิฟเองก็ได้มีโอกาสได้ร่วมมือกับศิลปินระดับโลกนะครับผมอย่างยูสุเกะพุ่มกับเนี่ยแกก็เป็นพุ่มกับไลฟ์แอคชั่นญี่ปุ่นมาหลายเรื่องแล้วก็มีลอร่า อันนี้ผมขอพูดได้ไหมผมรู้จักคุณยูสเกะจากเรื่องนี้เรื่องแรกเลย ก็เขาดีเขาแบบเป็นอยู่ที่ไม่ใช่ฮะคือปกติเขาแบบไปเป็นแบบว่า behind the scene นะเบื้องหลังได้เยอะแต่ว่าอีกคนหนึ่งอะที่เป็นแบบว่าเพื่อนเขาที่เขานำเข้ามาที่เขาพาเข้ามาด้วยคือลอร่าอันนี้ก็เบื้องหลังเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนทำ world building ให้กับหนังหลายเรื่อง คือเขาเป็น world builder ระดับโลกแล้วหนังที่ทำ world build เป็นเรื่องแรกๆเลยก็คือ Minority Report ซึ่งก็เป็นอาจารย์เขาอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่แบบว่าเขาก็แบบโดยศึกษาโดยตรงเลยที่จริงหลายๆเรื่องไม่ว่าที่เราเห็นสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นอาร์เคน
หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามหนังที่แบบดีๆส่วนใหญ่ก็จะมีเวอร์บิวของมันแล้วก็อย่างลอร์ดเดอร์ลิงเองอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะมีเวอร์บิวดิ้งที่สตรองรวมไปถึงหนังเรื่องเนี้ยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ฝั่งไทยเนี่ยได้โอกาสได้เรียนรู้กับ World Builder ระดับโลกอะไรเงี้ยก็มีการค่อยๆแบบเหมือนรีเสิร์ชอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีการแบบศึกษาอะไรเงี้ยค่อนข้างจะมาแบบพอสมควรอะไรเงี้ยครับผมก็จะออกมาเป็นตัวแบบดีไซน์ที่เราเห็นได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นมันก็มีอะไรที่น่าสนใจอยู่และที่สำคัญที่สุดคือมันเหมือนเป็นการแบบเหมือนคาดคะเนครับว่าแบบเหมือนญี่ปุ่นอีก50 ปีข้างหน้าอีก100 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะมันมีโอกาสได้สูงเพราะว่าพอเอาเข้าจริงๆผมก็เริ่มเห็นแบบอย่างเช่นตอนนั้นเราออกแบบไอ้ตัวรถซูมากิทรัคนะที่มันเป็นรถแบบขนส่งคอยแบบของบนไอ้ที่มันเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมครับพี่ใช่เหลี่ยมครับซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นเองก็มีความคิดที่จะทำแบบอย่างนั้นเหมือนกันซึ่งเราเห็นเขาประกาศเหมือนกันว่าจะทำแบบนั้นซึ่งเราก็ทำไมมันดูมันคล้ายกับของเราจังว่าอะไรเงี้ยก็คือตามนี้เลยใช่ไหมครับพี่ใช่คือมันมีไอเดียที่ถูกคือที่เราคิดกันว่าแบบยานพาหนะที่มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยโดยที่ไม่ใช่คนขับเลยมันจะขับยังไงแล้วก็ลักษณะมันต้องแบบซิมเพิลยังไงแล้วเคลื่อนไหวยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรที่มันความน่าเป็นไปได้อะไรเงี้ยในการที่แบบว่าแบบเหมือนเวลาแบบต่อกันนะแบบซ้อนๆกันอะไรเงี้ยเราก็คิดวิธีกันเยอะอยู่เหมือนกันมีอะไรจะฝากกับพวกดูเถื่อนไหมฮะดูเถื่อนก็ดู Netflix ก็ได้ครับอย่าดูเถื่อนเลยเข้าไปดู Netflix ผมว่าหลายคนก็เป็นสมาชิก Netflix ดู Netflix มันก็น่าจะสีน่าจะดีกว่ามั้งเพราะว่าดูก็ไปดู Netflix แหละอะไรเงี้ยไม่ต้องดูเถื่อนหรอกอะไรเงี้ยครับครับมันก็สนับสนุนก็นั่นก็มี Netflix ก็จริงๆก็ไม่แพงนะเอาจริงๆก็เดี๋ยวนี้หนังหลายๆเรื่องก็ไม่ได้มันก็แบบเหมือนกับสุดท้ายก็ไปลง Netflix มันก็แบบมันก็ละ99 บาทไม่ได้แพงมากเราก็ดูกี่เรื่องก็ได้แล้วหนังเองจริงๆก็ทอแบบลง Netflix เนี่ยจริงๆมันก็ตัดเรื่องของการเข้าไปดูโรงภาพยนตร์เยอะอยู่เหมือนกันเยอะจริงไม่ได้อยากจะไปดูภาพยนตร์กันเท่าไหร่เพราะว่าไหนจะค่าเดินทางไหนจะไปดูเสร็จก็กินข้าวกับเพื่อนไหนต้องทำกิจกรรมไหนค่าน้ำมันไหนก็ต้องชวนคนอื่นอีกอะไรอีกไหนจะขี้เกียจไปด้วยใช่แต่ว่า Netflix เนี่ยเปิดมาก็ดูเลยถ้าแถมแบบหนังหลายๆเรื่องก็คือคุณก็รอดูได้เลยคุณดูได้ทุกวันทุกคืนเดี๋ยวคุณอยากจะดูผ่านมือถืออยากจะดูเก็บไว้ได้อยากจะสต็อปดูเมื่อไหร่ไม่ต้องนั่งแบบ1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันสบายมากเลยเดี๋ยวนี้ยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยที่พูดมากันนี่มีสปอยไหมครับพี่ไม่นะส่วนใหญ่เอาจริงๆหนังมันใน YouTube เองมันก็เห็นมีคนสปอยเยอะแล้วนะมันก็เล่าแล้วก็มีเขียนแบบอาร์ติเคิลเต็มไปหมดเลยคือเพราะหนังเรื่องนี้มันเวลาเปิดตัวมันอาจจะเปิดตัวแบบไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเหมือนทาง Netflix เองเขาก็แบบไม่ได้ปล่อยตัวทีเทเลอร์หรือตัวอย่างหนังแม้แต่นิดเดียวแค่แบบบอกว่ามันจะมีหนังเรื่องนี้เราก็ปล่อยไปเลยแล้วก็เพิ่งจะเริ่มเนี่ยแบบในการโปรโมทโดยการปล่อยคลิปออกมาบ้างแล้วก็ได้ยามาฮ่าเข้ามาช่วยเรื่องโปรโมทแบบพวกมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้แล้วก็แบบผมดูมาแล้วอยากให้มีสัก25 ตอนมียาวกว่านี้ไหมครับพี่ก็มีจริงๆก็มีอยู่เราก็อยากจริงๆจะบอกนิดนึงว่าหนังเรื่องนี้ตอนแรกยาวกว่านี้เยอะแล้วเงื่อนไขครับมันเหมือนกับคุยกันไว้มันต้องลง20 กว่านาทีต่อตอนอะไรเงี้ยก็คือแบบเขาให้เวลามันจำกัดใช่ครับมันบวกกับไทม์ไลน์บวกกับการทำงานอะไรเงี้ยทั้งนี้เราทำงานไม่ทันนะมันเยอะเกินนะครับผมซึ่งตอนแรกเขาก็ตั้งใจว่าจะแบบประมาณ22 นาทีแต่ตอนนี้เราอัดไป26แต่จริงๆพอคำนวณแล้วแล้วมันเป็น full option จริงๆเวอร์ชันที่แบบUnderrated Cut เลยแค่ตอนเดียวก็48 นาทีแล้วอะไรอย่างนั้นเลยครึ่งนึงเลยครับผมเราตัดกันแบบอย่างนั้นเลยมันช่วยอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าในเชิงของโปรดักชันเองถ้าเราทำอย่างนั้นมันก็จะไม่สามารถจะออนแอร์ตามที่ Netflix ต้องการได้อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบว่าปรับให้เหลือ22อะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามเก็บฟอของเรื่องครับผมให้มันเข้าใจมากที่สุดเราก็พยายามแบบปรับให้สุดมันก็มีตรงที่เพจซิ่งที่มันจะเร็วไปบ้างอะไรเงี้ยก็พยายามแก้ให้มากที่สุดในเวลาที่จำกัดครับรอดู Director Cut ไม่มีทางมันไม่ได้ทำด้วยเพราะว่าเราทำเป็นตอนรีบอร์ดแล้วก็จบที่ตรงนั้นแล้วผมมันยาวเกินมันยากด้วยเดี๋ยวนั้นไปเนี่ยแต่ว่าตอนหลังเขาปรับบทปรับอะไรมาให้ด้วยครับมันเป็นมุกที่ในเน็ตเขาเล่นกันนะครับพี่ Snyder Cut Snyder Cut นะพี่เนาะครับผมขอบคุณที่มาสัมภาษณ์กับผมนะครับพี่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ โอเคนะครับผมจบคลิปแล้วนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะไอช่วงปิดคลิปอันนี้เนี่ยผมถ่ายใหม่นะครับผมเนื่องจากอันเก่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมคือเสียงหายหมดเลยก็เลยแบบว่าผมมาอัดใหม่คืออันนี้เลยนะครับผมโอเคซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่พิเศษมากๆเลยว่าคือกว่าจะได้พี่ตุลมาสัมภาษณ์นี่ก็เกือบอาทิตย์หนึ่งครับผมกว่าพี่ตุลเขาจะว่างนะครับผมมาสัมภาษณ์กับผม คือก่อนจะจบคลิปก็ขออภัยทุกคนรวมถึงพี่ตุลที่อาจจะทำให้เสียเวลา แล้วก็ขออภัยอีกอย่างหนึ่งที่ผมสะเพร่าไม่ได้เปิดแท็กไมค์ใน OBS แล้วก็ทำให้เสียงตัวเองไม่ออกเสียงผมคนเดียวนะครับผมก็ขออภัยด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยสำหรับในคลิปนี้อาจจะทำให้บางคนเนี่ยดูคลิปนี้ไม่สนุกบ้างนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้รวมไปถึงสมัคร YouTube Membership แล้วก็รวมไปถึงกดโดเนทที่ซูเปอร์แตงแล้วก็ถ้าใครชอบสามารถเข้าชุมชน Discord ของช่องเราได้เลยนะครับถ้างั้นก็ see you again next video นะครับผมแล้วเจอครับนายคิดไปแล้วเจอกันเย่เฮ้